เหมียวนั่งเล่นนอนเล่นในบ้านนี่ลูกเด้อปู่ทำงานนะครับไม่ต้องออกไปข้างนอกนะไม่ต้องตามด้วยรู้เปล่างั้นจะโดนตีแล้วจะโดนตี จะโดนตีแล้วเด็กๆต้องดูซะหน่อยแล้วโดนดูแล้วปู่ทำงานก่อนนะครับใบไม้โรคเยอะแยะเลยต้องเก็บกวาดใบไม้ก่อนเก็บกวาดใบไม้ก่อนใช้เครื่องเป่าเอาลูกเครื่องเป่าเอาเนาะมีเวลาก็ต้องทำไว้เลยเดี๋ยวมันจะสะสมเยอะแล้วเป่าไม่ไหวแล้วเป่าไม่ไหวแล้วเวลาก็ทางทิศใกล้เข้ามาแล้วเบียวด้วยโอ้ดีไหม
ทำอยู่ประจำก็ดีนะงานมันก็จะได้เยอะได้งานเยอะสถานที่ก็ได้สะอาดขึ้นเวลามีน้อยก็ต้องรีบทำตามที่มีเวลารีบทำเลยครับขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะได้ติดตามชมคลิปของหลวงปู่และให้ข้อคิดเห็นด้วยความรักความห่วงใยโดยตัวหลวงปู่และน้องเหมียวน้องไก่เนาะขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระราชานุนำข้าช่วยทุกคนทุกท่านที่ได้ติดตามชมคลิปของหลวงปู่ให้ทุกๆคลิปด้วยดีตลอดมาและตลอดไปขอให้พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอให้ได้สุขความมุ่งมั่นปรารถนาเพื่อการทุกคนทุกท่านเกินแขนชาเลยแขนข้างนี้ชาแล้วสังขารไม่เที่ยงธรรมดาเนาะก็ขอยุติไว้เท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุเดินนี่ก็มีอันตรายเหมือนกันนะต่อไม้เยอะต่อไม้เล็กๆกับก็ขอโมทนาเนาะยังไม่เรียบร้อยดีเยอะอยู่ยังลบอยู่เลยใบไม้ร่วงอยู่เรื่อยๆครับก็ขอโมทนาสาธุเก็บกวาดไปทำไปแต่ใบไม้เขาก็ร่วงมาอยู่เรื่อยๆนะครับก็เป็นธรรมดาของธรรมชาติต้องเป็นเช่นนี้ตัวนี้ก็ต้องเป่าต่อนะทางนี้เป่าไม่ไหวเพราะลมมาทางโน้นลมมาทางโน้นต้องรอให้ลมสงบก็จะเป่าไปทางโน้นได้กุฏิพระบุญธรรมก็ไม่มีใครอยู่แล้วท่านอยู่ท่านก็ไม่ได้ทำอะไรมากช่วยอะไรไม่ได้หลวงปู่ทำคนเดียวท่านก็ยังทิ้งอะไรไว้แล้วเธอก็ไม่อยากจะว่าท่านเนาะเพราะท่านอายุมากแล้วก็สุขภาพไม่ดีธรรมดาของสังขารต้องเก็บต้องทำให้สะอาดเยอะๆเลยก่อนโมทนาสาธุนี่ก็อันตรายแต่อันตรายช่วยทำแตกกระเบื้องแตกถ้าเราเหยียบไกลก็โดนเท้าก็เจ็บก้อนหินก้อนกรวดกระเบื้องแก้วทั้งหลายนะครับหลวงปู่ก็เดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนท่านดูนี่ได้ทำแล้วก็ทำแล้วก็สะอาดประมาณนี้แต่ตอนนี้มันมีฝักจำจุลีร่วงลงมาเป่าไม่ไปก็ต้องใช้ไม้กวาดหรือมันก็เดินเก็บเยอะเลยนะถ้าเราไม่เก็บถ้าเดินเหยียบใส่จะเป็นยางเป็นกาวเหนียวนะให้ดูนะลองเป็นเหนียวติดเท้าเหนียวเอามาเหนียวนะต้องเก็บกวาดก็เก็บดีกว่านะเดินเก็บจะง่ายกว่าถ้ากวาดก็เยอะอยู่ถ้าเดินเก็บเราเก็บเฉพาะฝักมันก็ได้อยู่เดี๋ยวรอมีเวลาว่างก็เก็บค่อยๆเก็บไปนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุอายุวันโนสุขังพระลังต้องเตรียมก่อพระเจดีย์ทรายสถานที่ก่อพระเจดีย์ทรายห่มผ้าพระประธานแล้วก็ส่งน้ำพระเตรียมไว้ตรงโน้นวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ8แล้วเนาะ8แล้วอีกไม่กี่วันก็ถึงวันสงกรานต์ละ12ก็จะเริ่มงานก็เริ่มหยุดมากันแล้วเนาะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุไม่มีอะไร3 สีเล็กกับ4 สีขอนฟ้าหน้าดำ4 สีหางยาวอยู่วัดกันเลยลงเด้อหลวงปู่มีภารกิจไปอีกแล้วครับเนาะมีภารกิจไปแล้วมีภารกิจก็ต้องไปมีงานก็ต้องทำเนาะเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำเมียช่วยหลวงปู่ได้ไหมใครนี่ทองเล็กไม่ชักแล้วเนาะ
วิ่งมาอ้อนได้แล้วแย่เลยหลวงปู่ได้ยินเสียงหลวงปู่คุยกันกับเหมียวเขาได้ยินเขาก็ออกมาแล้วออกมาหาอ้อนอยากคุยด้วยอยากเล่นด้วยอ้อนคุยได้เล่นด้วยนะครับแต่จบคลิปไม่ได้จบเห็นน้องเหมียวมากันเลยถ่ายน้องเหมียวให้ดูอีกหน่อยนึงขอโมทนาเนมาโมทนาทุกคนทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันอนุรักษ์พุทธศาสนาของชัยในช่วงที่เรายังมีลมหายใจอยู่นี้เนาะถ้าหมดลมหายใจแล้วก็หมดโอกาสทำความดีแล้วนะทำความดีไว้ตัวนี้แหละเนาะทำความดีนั้นไม่เสียหายบุญนั้นจะช่วยหนุนนำค้ำชูให้เรามีความสุขทั้งในชาตินี้ในชาติหน้าหรือแม้แต่ในสัพพะภพบุญนั้นจะติดตามตัวเราไปสุขโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมบูรณ์ย่อมนำสุขมาให้ก็ขอโมทนาสาธุอายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่คลิปต่อไปช่วงนี้มีสุขเศร้า